ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวแซ่บฮอตคอสสิบวันนี้แอดจะพาทุกคนมาสปอยเนื้อหาแบบจัดเต็มของวาดฝันวันวิวาห์ EP 4บอกเลยว่าตอนนี้ทั้งหวานทั้งดราม่าและยังมีตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนความสัมพันธ์ของรันและนีนอีกด้วยใครที่กำลังลุ้นว่าทั้งคู่จะกลับมารักกันได้หรือไม่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะหลังจากนี้เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมเปิดตอนมาด้วยบรรยากาศสุดโรแมนติกหลังจากรันทุ่มเทจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้นีนจนทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีความพยายามของรันก็เริ่มเห็นผลนีนเปิดใจให้รันอีกครั้งและทั้งคู่ก็มีโอกาสใช้เวลาอยู่ด้วยกันตามลำพังนีนถามรันด้วยรอยยิ้มว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกันดีรันค่อยๆขยับเข้าไปใกล้จนปลายจมูกของทั้งสองคนแตะกันก่อนจะพานีนไปยังสถานที่ที่เธอเตรียมเอาไว้นั่นก็คือการนอนดูดาวท่ามกลางบรรยากาศอันแสนเงียบสงบนีนยอมรับว่าไม่เคยมีโอกาสได้มานอนดูดาวแบบนี้มาก่อนทุกอย่างทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขระหว่างที่กำลังมองท้องฟ้าทั้งสองคนก็ได้เห็นดาวตกนีนรีบหันไปชวนรันดูด้วยความตื่นเต้นแต่เมื่อทั้งคู่หันมาสบตากันความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ก็ยากจะห้ามรันค่อยๆโน้มตัวเข้าไปจูบนีนอย่างอ่อนโยนขณะที่นีนเองก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ตอบรับความรู้สึกนั้นกลับมาทำให้ค่ำคืนแห่งวันเกิดกลายเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญของทั้งคู่ความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าวกลับมาสดใสอีกครั้งและนีนเองก็เริ่มลืมเรื่องการหย่าร้างที่เคยตั้งใจไว้แต่ความสุขอยู่ได้ไม่นานเมื่อกิ่งกมลผู้เป็นแม่ของรันยังไม่ยอมแพ้กับแผนการจับคู่ลูกสาวให้กับเมลินยาเพราะเธอรู้ดีว่าเมลินยาแอบชอบรันอยู่แล้วกิ่งกมลจึงฝากเมลินยาเข้าทำงานในบริษัทของรันด้วยความสามารถและประวัติการศึกษาที่โดดเด่นเมลินจึงผ่านเข้ามาเป็นเด็กฝึกงานได้อย่างไม่ยากและคนที่ต้องรับหน้าที่สอนงานก็คือรันโดยตรงตั้งแต่วันแรกที่เข้าบริษัทรันก็พาเมลินเดินแนะนำตัวกับพนักงานทุกคนก่อนจะเริ่มสอนงานอย่างใกล้ชิดทำให้ทั้งคู่ต้องใช้เวลาร่วมกันแทบตลอดทั้งวันเหตุการณ์ทั้งหมดกลับตกอยู่ในสายตาของอัดซึ่งบังเอิญเดินผ่านห้องประชุมและเห็นว่าประตูเปิดอยู่เขาเห็นรันกับเมลินกำลังยืนคุยงานกันอย่างใกล้ชิดจึงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้ทันทีเพราะต้องการใช้เป็นเครื่องมือแก้แค้นรันหลังจากเคยถูกอีกฝ่ายทำให้เสียหน้าวันต่อมาอัดกลับทำงานผิดพลาดทั้งมาประชุมสายและเตรียมเอกสารไม่พร้อมทำให้รันต้องเข้าไปช่วยคุยกับลูกค้าแทนเมื่อการประชุมจบลงรันตำหนิอัดเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าทุกคนทำให้อัดยิ่งโกรธแค้นหนักกว่าเดิมด้วยความโมโหเขาจึงรีบส่งคลิปที่แอบถ่ายไว้ไปให้นีนพร้อมบอกว่ารันกับเมลินสนิทกันเกินกว่าหัวหน้ากับเด็กฝึกงานทั้งที่รันมีภรรยาอยู่แล้วคำพูดของอัดเริ่มสร้างความไม่สบายใจให้นีนแม้เธอจะพยายามเชื่อใจรันแต่ความสงสัยก็เริ่มก่อตัวขึ้นขณะเดียวกันรันกำลังนั่งอธิบายงานให้เมลินเมื่อเมลินลุกขึ้นจะเดินออกจากห้องเธอกลับสะดุดจนเกือบล้มรันรีบคว้าตัวไว้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแต่จังหวะเดียวกันนั้นนีนเปิดประตูเข้ามาและเห็นภาพที่รันกำลังกอดเมลินอยู่พอดีภาพตรงหน้าทำให้นีนถึงกับชะงักความรู้สึกที่เพิ่งกลับมาดีเหมือนถูกทำลายลงในพริบตาเธอหันหลังเดินออกจากห้องทันทีโดยไม่พูดอะไรรันรีบปล่อยเมลินแล้ววิ่งตามนีนพยายามอธิบายว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงอุบัติเหตุแต่ในเวลานั้นนีนไม่พร้อมจะรับฟังเธอสะบัดมือรันออกด้วยความเสียใจนีนยอมรับทั้งน้ำตาว่าเธอเริ่มรู้สึกเหมือนรันกำลังมีโลกอีกใบรันจึงดึงนีนเข้ามากอดพร้อมยืนยันว่าไม่เคยคิดเกินเลยกับเมลินเลยสิ่งที่ทำทั้งหมดก็เป็นเพียงหน้าที่ในการสอนงาน
แม้แม่ของเธอจะพยายามจับคู่ทั้งสองคนก็ตามเมื่อได้ฟังคำอธิบายนีนก็เลือกที่จะเชื่อใจรันอีกครั้งแต่เรื่องก็ยังไม่จบเพราะกิ่งกมลรู้ว่ารันกับนีนกลับมาคืนดีกันแล้วเธอจึงเข้ามาต่อว่านีนทันทีว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกอย่างพังนีนไม่ยอมอีกต่อไปเธอตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาว่าคนที่กำลังทำลายครอบครัวก็คือกิ่งกมลเองเพราะพยายามหาผู้หญิงคนใหม่ให้ลูกสาวทั้งที่รันแต่งงานแล้วการปะทะกันของทั้งสองคนทำให้รันต้องรีบเข้ามาห้ามแต่สุดท้ายนีนก็กลับเข้าไปในห้องร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้นทั้งเรื่องแม่สามีและเรื่องเมลินที่เข้ามาเป็นปัญหาในชีวิตคู่รันเดินเข้าไปปลอบนีนพร้อมให้คำมั่นว่าจะปกป้องเธอจากทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอย่างไรก็ตามกิ่งกมลก็ยังไม่หยุดสร้างปัญหาคืนหนึ่งรันกับนีนต้องออกไปร่วมงานสังคมขณะที่เมลินเดินทางมาที่บ้านกิ่งกมลพยายามบังคับให้รันออกงานกับเมลินแต่ครั้งนี้รันตัดสินใจยืนหยัดอย่างชัดเจนเธอบอกแม่ตรงๆว่าไม่ต้องการให้จับคู่กับใครอีกเพราะคนที่เธอเลือกคือภรรยาของตัวเองคำพูดนี้ทำให้เมลินเสียใจเพราะรับรู้แล้วว่ารันไม่มีวันตอบรับความรู้สึกของเธอส่วนนีนเองก็ถึงกับอึ้งเพราะไม่เคยเห็นรันกล้าพูดกับแม่แบบนี้มาก่อนรันเดินเข้าไปโอบนีนพร้อมประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายความรู้สึกของภรรยาอีกแม้คนคนนั้นจะเป็นแม่ของเธอเองก็ตามหลังจากพูดจบรันก็พานีนออกจากบ้านทันทีคำพูดของรันทำให้กิ่งกมลเสียใจอย่างหนักและร้องไห้ออกมาที่ลูกสาวเลือกภรรยาเหนือแม่เป็นครั้งแรกเมื่อมาถึงงานทั้งรันและนีนก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งคู่เต้นรำท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกราวกับทุกปัญหาหายไปชั่วขณะแต่ลึกๆแล้วนีนยังคงกังวลเพราะเธอเชื่อว่ากิ่งกมลไม่มีทางหยุดเพียงเท่านี้แม้ตอนนี้รันจะเลือกโฟกัสเพียงความสุขของตัวเองและนีนแต่ศึกระหว่างแม่กับลูกสะใภ้ยังไม่จบง่ายๆและแผนการครั้งใหม่ของกิ่งกมลก็อาจรุนแรงกว่าที่ทุกคนคาดคิดสุดท้ายแล้วรันจะสามารถปกป้องชีวิตคู่ของตัวเองเอาไว้ได้หรือไม่ทั้งหมดต้องไปติดตามกันต่อในวาดฝันวันวิวาห์ถ้าชอบคลิปสปอยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวแซ่บฮอตคอสสิบและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพราะแอดจะนำข่าวบันเทิงและสปอยละครมาอัปเดตให้ทุกคนก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ